ช่วงเวลาแห่งการถ่ายทำที่คุณได้ถ่ายทำด้วยกันฮะมันมีสิ่งที่คุณทั้งสองคนน่ะได้เรียนรู้อะไรจากอีกฝ่ายเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้ทางแต่ละคนแชร์เรื่องการแสดงไปแล้วบ้างมันมีเรื่องในมุมอื่นนอกจากการแสดงอีกไหมที่คุณทั้งสองคนที่เจดได้เรียนรู้กับจากไบเบิลและไบเบิลได้เรียนรู้จากเจดในช่วงเวลาที่ได้ทำงานด้วยกันจริงๆมันหลายอย่างครับจนอยากพูดแบบรวมๆว่าเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดในการใช้ชีวิตมากกว่าครับผมเพราะว่าพี่เจตเป็นคนที่อยู่ในวงการมานานกว่าแล้วผมรู้สึกว่าผมก็ค่อนข้างใหม่แล้วเวลาเราได้ความคิดเห็นของคนที่แบบว่าอยู่ในวงการมานานแล้วมันช่วยให้เราแบบว่าเอา perspective ใหม่ใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นในด้านการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานหรือว่าการแสดงอะไรเงี้ยคิดว่าแบบโดยรวมผมได้อันนี้จากเขามากๆในการแบบตอนที่เราใช้เวลาด้วยกันในตอนเวลาทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราอยู่ด้วยกันเราไม่ทำงานเดี๋ยวได้เห็นมุมความคิดแวดล้อมอื่นๆใช่เจดล่ะครับกับรุ่นน้องคนนี้ที่เขาจะเลี้ยงจระเข้ผมว่ามันก็คล้ายๆกันครับเขาได้ประสบการณ์จากเราแบบบทเรียนประสบการณ์จากเราแต่เราได้ไฟจากเขาได้แรงขับเคลื่อนอะไรบางอย่างสำหรับคนที่แบบกำลังจะพยายามพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยครับเราก็ได้รู้สึกว่าเอาจริงคือก็รู้สึกว่าถ้าเราหยุดเขาตามเราทันแน่หรือไม่ใช่แค่เขาถ้าเขาตามเราทันไม่เป็นไรหรอกเพราะเขาเป็นน้องเราแต่ถ้าคนอื่นเขาตามเราทันเรารู้สึกแบบไม่ยอมผมชอบ energy นี้นะคือบางทีนักแสดงในวงการบันเทิงจะไม่พูดกันตรงๆแบบเนี้ยแต่ถ้าคุณรักอาชีพคุณจริงๆคุณก็หยุดพัฒนาไม่ได้ใช่แล้วสิ่งที่ผมเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งคือไบเบิลเป็นคนจริงใจกับตัวเองมากนอกจากการแสดงคือจริงใจกับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกมากหรือจริงใจกับสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดก็บอกว่าผิดพลาดทำไม่ได้ก็บอกทำไม่ได้แล้วก็ถามผมตรงๆเลยแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเป็นตอนที่ผมเพิ่งเริ่มแรกๆเหมือนตอนแบบผมมีประสบการณ์เท่าไบเบิลอะไรอย่างเงี้ยผมไม่กล้าถามอะไรใครเลยครับมันทำให้ผมอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าเขาในการที่จะพัฒนาตัวเองเพราะว่าผมไม่กล้าที่จะถามแล้วจริงๆแล้วคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปถามคนที่ประสบการณ์มากกว่าเราก็ได้ไปถามคนที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนั้นมากกว่าเราสมมติว่าแบบอาจจะมีตากล้องคนหนึ่งอายุแบบ25ครับแต่เขาเป็นตากล้องซึ่งถ้าผมเป็นเหมือนเดิมแบบเฮ้ยพี่ผมเป็นนักแสดงประสบการณ์10 กว่าปีผมไม่ไปนั่งถามเขาหรอกว่าคุณถ่ายยังไงผมก็คงคิดแหละว่าเฮ้ยเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาถ่ายกันยังไงเขามีเลนส์อะไรบ้างเขาถ่ายมุมนี้มุมนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีอะไรตั้งหลายอย่างที่เราไม่รู้ครับเพราะฉะนั้นพูดตรงๆวงการนี้มันเป็นวงการที่บางทีหล่อเลี้ยงอีโก้ให้นักแสดงโดยไม่รู้ตัวนะต้องใช่ครับมันอาจแต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดหรอกครับผมว่ามันเป็นเรื่องของยุคสมัยยุคนั้นเราโตมาแบบนั้นเราถูกเลี้ยงมาแบบนั้นแล้วก็เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือโอเคมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วเราควรรับอะไรใหม่ๆก่อนที่มันจะสายเกินไปเราควรจะพัฒนาตัวเองทั้งในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่แล้วกับสิ่งที่เราไม่รู้ไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นก็สงสัยอะไรก็พูดตรงๆอยากรู้อะไรก็ถามตรงๆอะไรเงี้ยนะครับมันช่วยได้มากแล้วมันช่วยให้ผมได้เรียนรู้อะไรเยอะที่ผมคิดว่าผมรู้แล้วแต่จริงๆผมไม่รู้อะไรเลยดีใจที่ได้ฟังมุมนี้จากเจดเพราะเคยสัมภาษณ์กับเจดก่อนหน้านี้นานฮะมีความรู้สึกว่านี่คืออีกเหมือนไม่ใช่คนเดิมที่คุยกันไม่รู้ตัวหรือเปล่านะหรอครับรู้สึกแบบนั้นมันมีอิเลเมนต์บางอย่างที่อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามีเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรระหว่างทางผมรู้สึกว่าผมเป็นคนแบบเหมือนถ่อมตัวมากขึ้นนะครับรู้สึกว่าแบบมันเขาเรียกว่าอะไรคือถ่อมตัวไม่ได้อยากให้คนรู้สึกว่าเราแบบเราถ่อมไม่อยากให้คนรู้สึกว่าเราถ่อมตัวนะไม่อยากไม่ได้แบบทำให้เขาคิดว่าเราเป็นคนดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่การถ่อมตัวของผมมันคือการหลอกตัวเองว่าแบบเราตัวเองว่าเรายังต้องเรียนรู้เราก็เลยแบบพยายามถ่อมตัวเพื่อหลอกตัวเองเพื่อเราจะได้
เรียนรู้มันไปอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ โอ้โห อันนี้จริงๆมีคุณตอบไปแล้วบ้าง ผมอยากใช้อย่างนี้ได้ไหมว่า อืม ถ้าโอ้ยเยอะจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ โอเคครับ อันนี้ดีมากผมชอบมาก ครับ ซีรีส์เรื่อง4 minutes เนี่ย ครับ เขาว่ากันถึงเรื่องของเวลา อือหือ สิ่งที่ผมอยากรู้ สิ่งที่ใช่ผมแฟนคลับคุณอยากรู้ว่า หลังจากคุณได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้แล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับคำว่าเวลาบ้าง อืมเอาผมก่อนแล้วกัน ครับ อือหือ เฮ้ยจะสปอยเปล่าวะ นั่นไง ให้ผมก่อนไหม เออ โอเคพี่คิดก่อน โอเคก็ว่าสปอยเปล่า ผมจริง ๆ มันเป็นบทเรียนที่ผมรู้มาอยู่แล้วแหละ ครับ แต่ว่าแบบมันเหมือนฝังใจเข้าไปอีกแบบรอบสองเลยก็คือเวลาคือทุกสิ่ง อืม timing is everything คือเราอาจจะมีบอกว่าทุกอย่างพร้อม แต่ ครับ ถ้าเวลามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ อืม แบบทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเวลาหมดเลย อืม ว่าอย่างที่พี่เขาเล่าแบบว่าแบบมันจะมาจุดเนี้ยมันต้องมีบอกว่ามันต้องมีคณิว่าก่อน อืม ต้องมีการที่แบบว่าการคุยกันก่อน ต้องมีการที่แบบว่าพี่ว่าได้แบบได้เล่นแบบว่ารักร้ายก่อนอะไรเงี้ยมันคือแบบทุกอย่างมันเรียงมาเพื่อจะมาถึงจุดเนี้ยเพราะฉะนั้นแบบเวลามันคือทุกสิ่งจริงๆถ้าแบบถ้าแบบนานกว่านี้ก็พี่ก็อาจจะไม่รับเล่นละอาจจะแบบรับเรื่อง Yeah. อื่นหรืออะไรเงี้ยหรือว่าแบบ อืม ผมอาจจะตัดใจแล้วก็แบบไปไม่ทำซีรีส์เรื่องนี้แล้วไม่ทำโปรเจกต์นี้แล้วอะไรเงี้ยมันมีปัจจัยหลายอย่าง แต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับเวลา และการเตรียมตัวเองให้พร้อมตลอดด้วยไหม ด้วยครับผม แต่ว่าบางทีเราพร้อมขนาดไหน ถ้าเวลามันไม่ใช่มันก็ มันต้องทุกอย่าง ใช่มันต้องทุกอย่างจริง จริงนะจังหวะเวลาของชีวิตซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดผีเสื้อบินมาแล้วเกิดยูเรกาตอนไหน ๆ อืม อืม ใช่ คุณเจตครับเขาตอบได้ดีใช่ภาระตกมาที่ ตัวเฮียฮะเฮียฮะ ครับ ผมว่ามันไม่สปอยหรอก สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ไม่ว่าเราจะสามารถเห็นอนาคตได้หรือว่าย้อนเวลากลับไปได้สุดท้ายแล้วเอ่อการที่คุณแก้ไขย้อนกลับไปแก้ไขอ่ะมันไม่ได้ช่วยให้ปัจจุบันคุณเปลี่ยนไปหรอก เพราะว่าสุดท้ายแล้ว การที่คุณกลับไปแก้ไขมันอาจจะทำให้ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปในแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดและมันอาจจะแย่ลงก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะอย่าคิดว่าเวลามันผ่านไปเฉยๆคือให้ทำทุกวันให้เหมือนครั้งสุดท้ายแล้วเราจะย้อนกลับมาแก้ไขมันไม่ได้อีก คิดถึงหนังเรื่องเมื่อกี้นะเกเลยคำพูดเมื่อกี้เนี้ย อ่า คือถ้าบางทีเราแก้ไขอะไรบางอย่างอาจจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีในอนาคตก็ได้ ใช่ ไม่สามารถมีใครรู้ได้ แล้วบางทีสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะไม่แก้เลย ใช่ สุดท้ายแล้วหนังย้อนเวลาจะไม่แก้เลย ใช่ มันหนังเรื่องคลิกอะ ใช่ กดรีโมทอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณก็ดูเหมือนกันเนี่ยเรื่องนี้ ใช่เรื่องคลิก ผมดูเป็นคนนอกเลยตอนเนี้ยผมไม่ได้ดูเรื่องนี้ เพราะมันเรียกว่าอะไรทุกอย่างคือบทเรียนอะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องที่ไม่ดีอะไรเงี้ยเราต้องเอามาอัพพลายกับชีวิตเราให้ได้ ถ้าผมให้คุณเป็นพิธีกรแชร์ทูแชร์รับเชิญได้ไหมฮะ มันมีคำถามไหนที่คุณอยากถามเจดอยากถามไบเบิล อืม หลายๆที่รู้จักกันมานานแล้ว ในขณะเดียวกันมันมีเรื่องอะไรไหมที่ไบเบิลอยากถามเจด โอ้ จริง เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ ๆอยากถามว่าแบบว่ามีความคิดหรือว่าการตัดสินใจอะไรที่พี่เห็นที่พ่อแม่ของพี่ทำที่พี่จะเอามาใช้ต่อสำหรับครอบครัวของพี่สำหรับลูกของพี่อะไรที่มองว่าแบบว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีที่ถูกต้องว่าแบบมันควรเอามาใช้ต่อแล้วอะไรที่บอกว่ามันจะหยุดมันจะไม่ไปต่อแล้ว ไม่ใช้ต่อ ไม่ใช้ต่อใช่อะไรเงี้ย พูดอันที่ใช้ต่อแล้วกัน โอเค ไม่ใช้ต่อเดี๋ยวพ่อมาดูแล้วพ่อว่า พ่อดูอยู่หรือเปล่าครับ ได้โอเคอะไรที่พี่มองว่าแบบว่ามันเป็นความคิดที่ดีมันทำให้เราแบบใช่เราจะใช้กับลูกเราอะไรเงี้ย พี่ว่าการ respect ลูก อืม พี่ว่าน้อยมาก ไม่ใช่น้อยเราไม่รู้แต่ว่าสัมผัสจากเพื่อนพี่อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าหลายครอบครัวเขาบางทีเขาไม่ได้ respect ความคิดของลูก เพราะเขาคิดว่าเขาโตกว่าเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนคำเนี้ย ครับ ก็แต่ว่าบ้านพี่อ่ะพ่อแม่ respect ลูกทุกคนไม่compare ลูกตัวเองกับลูกคนอื่นว่าแบบลูกญาติเป็นอาชีพนี้ลูกเพื่อนเป็นอาชีพนั้น ลูกต้องเป็นอย่างนี้สิไม่งั้น
ไม่งั้นพี่คนโตพี่ก็คงไม่ได้มีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็สงบขนาดนี้ไม่งั้นพี่คนกลางพี่ก็คงไม่ได้เป็นนักดนตรีอยู่นิวยอร์กตอนนี้หรือแม้แต่พี่ก็คงอาจจะไม่ได้เป็นนักแสดงก็ได้แล้วเราอาจจะไม่มีความสุขกับงานที่เราทำแต่ว่าพี่ไม่เคยได้ยินคำอะไรจากพ่อแม่เลยว่า เป็นอันนี้สิมันต่อไปสบายนะไม่เคยเลยนี่อีกนิดนึงผมจะขายสปอนเซอร์ทิชชู่กันนะเพราะคุณก็โพสต์กลับมาเรื่องครอบครัวแต่ยอดเยี่ยมเลยนะจริงๆยอดเยี่ยมเลยมันเหมือนกับให้เจดได้เป็นนักผจญภัยในชีวิตของตัวเองโดยที่เขายังมีเขาดันหลังอยู่แหละใช่แล้วเราก็รู้สึกเหมือนผมอาจจะเคยบอกพี่โจนะว่าเรารู้สึกสิ่งนี้มันทำให้พี่รู้สึกว่าเวลาเราล้มอ่ะเราผิดแต่ว่าถ้า accountability ใช่ไหมใช่ถ้าเขาชี้ทางให้เราอ่ะเวลาเราล้มอ่ะเขาผิดครึ่งนึงนะใช่เราจะโทษเขานะเพราะฉะนั้นเราผิดเราก็ต้องแก้เองแล้วเราก็จะโตเองยอดเยี่ยม self reliant นี่เป็นพอดแคสต์ ชีวิตอีกอันหนึงเลยเฉยเลยของ4 minute อ่ะคุณเจดคุณอยากถามอะไรกับนักเลี้ยงจระเข้ครับนักเลี้ยงจระเข้เหรอมาครับอยากเลี้ยงจระเข้อัลไบโนโหถามไอเบิลหรอจริงๆผมแทบจะรู้ทุกอย่างที่เขาคิดแล้วอะถ้าถามอะครับเรื่องงานเรื่องชีวิตความคิดไลฟ์สไตล์ผมว่าระดับอย่างคุณไม่ถามเรื่องไลฟ์สไตล์หรอกคุณต้องลุ่มลึกกว่านั้นลุ่มลึกกว่านั้นใช่ผมกำลังทำไมถึงมันเป็นคำถามที่ง่ายมากเลยอะแต่ว่าอยากเบิ้ลตอบแบบลึกตอบจริงๆอะตอบจริงๆอะมันมีอะไรแบบลึกซึ้งกว่านั้นทำไมถึงชอบเป็นนักแสดงใช่ถือว่าเป็นคำถามที่แบบจริงๆตอบง่ายมากแต่ว่าแบบเราสามารถเข้าไปมันจะมีแบบมันจะมีตอบแบบขี้เกียจตอบกับตอบแบบตอบแบบอยากตอบเป็นว่าทำไมถึงชอบใช่ไหมทำไมถึงใช่ทำไมถึงชอบจริงๆแล้วผมเชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้มันมีการที่เราต้องแบบ express ตัวเองมันมี need ของการ express ตัวเองอันนี้เป็นหลักการของ psychology อยู่แล้วเราต้องการที่จะ we want to feel heard แล้วตอนแรกวิธีที่ผม express ตัวเองก็คือการทำ DIY ทำ craft งาน handcraft อะไรเงี้ยแล้วผมก็ได้เรียนรู้จากมันว่าแบบจริงๆผมเป็นคนที่แบบว่าต้องการสิ่งนี้แล้วมันมี outlet อันนี้อยู่ให้ผมอยู่แล้วแต่พอมาลองแสดงมันเหมือนเป็นอีก outlet นึงที่เหมือนเข้าทางมากกว่าด้วยซ้ำเพราะเรา connect กับมันมากกว่าแล้วเราแบบได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าแบบจริงๆเราเป็นคนชอบหนังมากเลยเราอินกับหนังเราแบบร้องไห้กับหัวเราะกับตัวละครได้ง่ายมากเลยเพราะแบบเหมือนแบบเรา connect กับตัวละครที่เราเล่นเอาไปเถอะที่เราดูใช่ที่เราดูเพราะฉะนั้นเวลาได้มาลองเล่นแบบได้มาลองแบบเล่นซีรีส์เรื่องแรกก็แบบเหมือน fall in love กับมันเลยว่าการแสดงมันคือ outlet ที่ผมกำลังต้องการอยู่หรือว่า outlet ที่รู้ว่าตัวเองต้องการแล้วแบบอันนี้ก็เป็น outlet ที่ดีมากเลยเป็นการที่เราได้ express ตัวเองออกไปแล้วมันได้บอกว่ามันได้ทำหลายอย่างมากเลยพี่มันนำไปสู่แบบประสบการณ์ที่เราไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะได้ทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นขึ้น Impact หรือว่าแบบได้ไปเที่ยวทั่วโลกใช่ไป World Tour ได้ไปเจอคนใหม่ๆหลักๆเลยคือผมได้แบบว่าเจอคนที่เป็นนักแสดงเหมือนกันที่บอกว่ามาจากหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าได้เล่าประสบการณ์ว่าการแสดงมันเป็นอะไรที่มันเอาคนจากหลายๆแบ็คกราวด์ที่แบบไม่เหมือนกันมารวมกันจริงๆเลยถาม5คนแบ็คกราวด์เขาไม่เหมือนกันเลยอย่างเช่นแบบพี่เรียนจบfinance มาผมเรียนจบวิศวะแต่ว่าเราเป็นนักแสดงคือแบบมันกว้างมากเลยมันใครจากไหนก็ได้สามารถเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับ human emotion มันเกี่ยวกับการเข้าใจประสบการณ์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย